มีโอกาสค่ะไปทางด้านหลังไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปที่เวที Art Lane in the Park ไม่ทราบว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านใดได้ไปร่วมบ้างปะคะไปมาบ้างเปล่าสนุกนะคะแล้วก็มีของทานมีของขายเป็นจำนวนมากเลยนะคะเพื่อที่จะสมทบทุนช่วยเหลือน้องๆนะคะที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปจากการต่อสู้ในครั้งนี้ยังไงก็หมดแล้วล่ะวันนี้เพราะว่ามีแค่2 วันแต่ว่าสนุกมากเลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยตันก็แอบไปดูตอนช่วงที่ลุงกำนันพูดคือเขามีตอนเหมือนชิดลมนิวส์อะค่ะแล้วก็มีน้ำเหมียวกับพี่เกลือขึ้นมาก็ตลกเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งก็หวังว่าเสาร์อาทิตย์หน้าคงจะมี Art Lane in the Park อีกรอบหนึ่งนะคะไงก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษเลย Ladies and gentlemen, to all our foreign press media and our expats, our uprising is for our country, our nation, and our future generations. We have chosen to demonstrate against the Thaksin's regime peacefully, without arms or violence. While Yingluck Shinawat is inciting other segments of the population to misunderstand us, to feel resentment and hatred towards the anti-government protesters, especially those in Isan and Chiang Mai. We are not here to destroy democracy. We are fighting for a true democracy, with true democratic values, free from political capitalism, where elections are free and fair. We will no longer tolerate a system labeled democracy, but in reality, it is simply a cloak for kleptocracy. The people have risen because they can no longer stand the superficial democracy promoted by the Thaksin's regime. If the Thaksin's regime is not eradicated, our future generations will have to bear heavy burden. Even just with the rice pledging scheme that has cost us over 500 billion baht worth of damage. Not only that, Yingluck's government still wants to pass a special law to facilitate an extraordinary loan of 2 trillion baht that can barely be examined. This burden will be passed on to our children and grandchildren who will have to pay for these loans if passed. In the next few days, the Constitutional Court will issue its ruling on whether the 2 trillion baht loan bill is constitutional or not. Also, there's the NACC ruling on Yingluck's dereliction in the corruption of the rice pledging scheme. However, the UDD supporters, who always act above the law, has claimed that independent agencies such as the courts and the NACC exist only to help the anti-government protesters. But it is the NACC's duty to investigate all corruption charges without regards to the political affiliation of the accused. Another important issue is about the general election that was held on the 2nd of February, which is likely to be found unconstitutional by the courts. Yet Yingluck still refused to resign and still insists on remaining in office until the new Prime Minister is appointed. However, the longer Yingluck stays in office,
the more she shows her true self, exposing her true nature. The abuse of authority has increased tremendously by this government. Kun Suthep Theuk Suban, Secretary to the PDRC, states that the upcoming Senate elections, we, the PDRC, will not be participating or sending candidates to participate in the elections, as we are not a political party. We are only here until we eradicate the Thaksin's regime. Yingluck and her subordinates, however, are desperately trying to assemble an army of supporters vast enough to come and attack the anti-government demonstrators in Bangkok. But we will not walk down the path of violence. Instead, we will illuminate Thailand's future through intellect by focusing on the substantive reforms. Tomorrow morning is our first reform session held by Kun Ekanat Phramphan, Kun Puthipong Bunakan, Kun Chaiwut Banawat, and Kun Suriyasai Katasila. We have invited academics and experts in various fields to share their thoughts. Members of the public are also welcome to observe. So please join us here tomorrow in Lumpini Park Youth Center, or if not, you can watch us live through Blue Sky Channel. Thank you and good night. ขอบคุณมากค่ะก็วันนี้ที่จริงก็ไม่ได้เตรียมจะมาปราศัยอะไรมากนะคะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ตอนที่ไปเวทีข้างด้านหลังเวทีอาร์ตเลนก็ได้ขึ้นไปดูพอดีตอนที่น้ำเหมียวกับพี่เกลือเขากำลังทำชิดลมนิวส์กันอยู่นะคะที่จริงตันเองเนี่ยก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องดาราทุกท่านที่กล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะออกมายืนเคียงข้างประชาชนเพราะเข้าใจดีค่ะว่าระบอบทักษิณเนี่ยโหดเหี้ยมและอำมหิตและกลั่นแกล้งทุกคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขามากแค่ไหนค่ะเราเลยต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องดาราของเราด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคือสังเกตได้เลยนะคะว่าใครที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบทักษิณใครที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะโดนกลั่นแกล้งสารพัดคือในเมื่อพวกคุณมาเป็นรัฐบาลคุณก็ต้องยอมรับไม่ว่าจะเป็นเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยแต่ในเมื่อคุณเป็นรัฐบาลถือว่าคุณเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศคุณไม่สามารถที่จะเลือกปฏิบัติได้เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแค่นั้นค่ะและปัญหาทุกวันนี้พอใครไม่เห็นด้วยกับเขาเขาก็จะกลั่นแกล้งที่แย่ไปกว่านั้นคือช่วงนี้รอบทำร้ายประชาชนมือเปล่าอย่างพวกเราใช้อำนาจมืดใช้พวกกองโจรติดอาวุธมารอบทำร้ายประชาชนอย่างพวกเรานี้เราเลยต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กล้าที่จะแสดงออกค่ะเราไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงคุณสุเทพก็พูดแล้วว่าถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามถึงแม้ว่าแกนนำเสื้อแดงถึงแม้ว่ารัฐบาลจะพยายามที่ตั้งกองกำลังขึ้นมาเพื่อที่จะมาต่อสู้มาทำให้พวกเรากลัวมาต่อสู้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนแต่พวกเราจะไม่มีวันสู้กลับเพราะพวกเราไม่เหมือนพวกเขาอย่างแน่นอนค่ะพวกเราไม่ใจจิตใจอำมหิตอย่างพวกเขาค่ะและที่สำคัญพวกเราไม่ใช่กองโจรติดอาวุธค่ะพ่อแม่พี่น้องเราเป็นประชาชนชาวไทยที่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อความถูกต้อง
สู้เพื่อประเทศชาติของเราเรามีสิทธิ์และเราทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญถูกต้องทุกประการค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นอำนาจของพวกเราเมื่อกี้นี้น้ำเหมียวกับพี่เกลือค่ะเขาก็ได้พูดกันว่าเนี่ยนะพวกเรามาวันนี้เนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะเราทำอะไรไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันอย่ามาปาระเบิดใส่พวกเราอย่ามายิงแก๊สน้ำตาใส่พวกเรานะเพราะพวกเราเป็นดารายังไงก็ร้องไห้เก่งอยู่แล้วค่ะบอกถ้าเกิดผู้กำกับบอกให้ร้องได้เลยเปลืองแก๊สน้ำตาค่ะเก็บไว้ดีกว่านะคะแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะเราเข้มแข็งและตันเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้เข้มแข็งมากแกร่งและเด็ดเดี่ยวทุกท่านเราไม่กลัวอำนาจมืดอยู่แล้วและเราต้องสู้และเป็นกำลังใจให้กันและกันและขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะออกมาเถอะค่ะออกมาร่วมชุมนุมกับเรายิ่งเยอะยิ่งดีค่ะเพราะตันเชื่ออย่างยิ่งว่าชัยชนะใกล้เป็นของประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงแล้วค่ะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านนะคะร่วมกันเราสู้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ